อีกหนึ่งตำนานนะครับที่ยังคงอยู่ของซูซูกิกับซูซูกิคาตานะนะครับซึ่งตัวนี้เป็นรุ่น 1000cc นะครับมีความโฉบเฉี่ยวที่ค่อนข้างเท่มากนะครับร่วมสมัยนะครับแม้ว่าจะดีไซน์จะเป็นดีไซน์เมื่อกาลครั้งหนึ่งนะครับนานมาแล้วนะครับแต่ก็เอากลับมาทำใหม่นะครับแล้วก็เรียกเสียงฮือฮาสำหรับแฟนๆคาตานะนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นที่สุดของรถสปอร์ตที่ขับสบายขับสนุกนะครับซึ่งแล้วก็เปิดตัวมาที่โดยซูซูกิแล้วนะครับเปิดตัวมาค่าตัวที่ก็ไม่สูงมากนะครับราคาอยู่ที่ 500,000 กว่าเท่านั้นเองนะครับกับเครื่อง 1000cc นะครับเรามาดูรายละเอียดข้างในดีกว่านะครับด้านหน้านะครับก็จะเป็นได้ดิสคู่นะครับปั๊มเมมโบนะครับ4พอร์ตนะครับซึ่งให้มาค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็ตัวชุดว่าน้ำก็ใหญ่สะใจในการเลือกได้ความร้อนมากเลยนะครับเครื่องยนต์ 1000cc นั่นเองครับด้านบนนะครับดูท็อปวิวฟิลลิ่งนะครับสวยทีเดียวนะตัวชกด้านหลังนะครับที่เป็นชกเดี่ยวนั่นเองนะครับก็ค่อนข้างสวยเลยแล้วก็ที่สำคัญคือโซกิเนี่ยนะครับไม่ได้มาประกอบจากประเทศอะไรนะครับนำเข้ามาจากญี่ปุ่นแท้ๆเลย 100% นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของมาตรฐานการประกอบงานประกอบต่างๆเนี่ยดีแน่นอนนะครับอันนี้จะเป็นสีเงินนะครับซึ่งสีเป็นสีตัวคาแรคเตอร์ของตัวคาตานะนะครับแต่ถ้าเป็นสีที่ผมชอบนะครับก็ต้องนี่สีดำนะครับเวลาได้ฟิลได้ตัวหนังสือหรือลายลวดลายของสีแดงตัดเข้าไปเนี่ยมันดูหล่อมากเลยนะครับอันนี้ใส่ชุดแต่งด้วยสวยสวยนะครับคันนี้ก็คือเป็นรุ่นที่ใส่ชุดแต่งนะครับก็จะมีชุดแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับที่ต่างจากคันเมื่อกี้ก็คือจะเห็นว่ามีการ์ดมีอะไรนี้ที่เพิ่มเข้ามานะครับใส่ท่อใส่นิดๆหน่อยๆนะแล้วก็เพิ่มเส้นสายเข้าไปนะครับตรงล้อเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ก็ดูหล่อขึ้นมาทันทีนะครับก็สำหรับใครที่สนใจก็ลองมาดูที่บูธซูซูกิได้นะครับในงานมอเตอร์โชว์2019ครั้งนี้นี่เอง